เปิดโปรหม้อน้ำซิ่งไม่ได้เย็นกว่าที่คิดสรุปคือหม้อน้ำแต่งที่มันหนาขึ้นน่ะมันระบายความร้อนดีขึ้นกว่าเดิมป่ะบอกเลยว่าไม่หลอดแม่งเท่าเดิมเว้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่หลอดน้อยของรถยนต์แล้วมันจะดีกว่าการเปลี่ยนแผงระบายความร้อนจะทำให้อุณหภูมิน้ำของอินเตอร์น้ำลดลงได้จริงๆหรือเปล่าเข้ามาดูก่อนเสียเงินฟรีสยามกูรูสวัสดีครับหลายคนคงเห็นแล้วว่าอินเตอร์ที่เราใช้กันท้องตลาดเนี่ยมีทั้งอินเตอร์แบบที่เป็นอากาศแล้วก็อินเตอร์น้ำเนี่ยคนส่วนมากจะงงว่าทำไมเห็นแต่ในรถแข่งถูกปะทำไมรถบ้านไม่มีบ้างจริงๆแล้วสมัยเนี้ยรถบ้านมันมีอินเตอร์น้ำนะนี่ไง Honda พันนะครับอินเตอร์น้ำส่วนประกอบหลักๆมีอะไรบ้างอย่างที่1ก็คืออันนี้คือตัวอินเตอร์น้ำนะครับอากาศร้อนเข้ามาด้านนี้อากาศเย็นออกด้านนี้เมื่ออากาศร้อนเข้ามาน้ำเย็นจะเข้ามาด้านนี้น้ำร้อนออกด้านนี้เมื่อน้ำร้อนออกมาแล้วน้ำร้อนจะไปผ่านที่แผงไปทำร้อนเอาความร้อนจากน้ำเย็นออกมาแล้วกลับมาเข้าน้ำเย็นฝั่งนี้ใหม่นี่คือระบบของมันพูดง่ายๆว่าเอาอากาศไปแลกเปลี่ยนความร้อนกับน้ำมันคล้ายๆหม้อน้ำมันแหละถูกป่ะวันนี้จะทำการทดลองแบบเบสิกก่อนมาพิสูจน์กันว่าการเปลี่ยนแผงและความร้อนด้านหน้าแล้วจะทำให้อุณหภูมิน้ำของอินเตอร์น้ำลดลงได้จริงๆหรือเปล่านอกจากลองแผงอินเตอร์น้ำแล้วเราจะทำการเปลี่ยนหม้อน้ำที่มีการขยายความหนาเพิ่มขึ้นด้วยการโมดิฟายของเราก็คือถอดกระชนออกปุ๊บเอาแผงของเดิมออกแล้วก็เอาแผงตัวใหม่ใส่เข้าไปขาเขอตรงหมดแค่ขันน็อตอย่างเดียวบอกแล้วสายน้ำเสียบเข้าที่เดิมได้เลยต่อไปจะมีตัวแอร์ดักด้วยนะอันนี้คือแอร์ดักเพื่อให้ลมที่เข้าไปที่โฟผ่านแผงและความร้อนตรงนี้จะไม่ขึ้นข้างบนให้ลมมันโดนดันเข้าแผงเต็มๆแล้วก็หม้อน้ำติดตั้งลงที่เดิมหูที่เดิมทั้งหมดพัดลมโครงที่เดิมได้เป๊ะวิธีการลองก็คือเราจะติดตั้งตัววัดอุณหภูมิเป็นเซ็นเซอร์แบบนี้นะฝังเข้าไป2ที่ก็คือตัวหนึ่งจะฝังก่อนเข้าอินเตอร์คือเป็นน้ำร้อนถูกป่ะระบายความร้อนตรงนี้ออกไปมาดูว่าแผงมีประสิทธิภาพลดความร้อนของน้ำร้อนได้เหลือกี่องศาแล้วก็วัดอีกทีนึงขาออก2ตัวพูดง่ายๆส่วนของตัวหม้อน้ำเราใช้ OBD2 ในการจับอุณหภูมิของหม้อน้ำเอาไม่ต้องฝังเซ็นเซอร์หรอกครับเพราะมีเซ็นเซอร์ในรถยนต์อยู่แล้วพร้อมแล้วขึ้นรถเลยไปดูกันไปโอเคก็ Honda City นะครับก่อนจะออกไปลองเป็นอินเตอร์เดิมหม้อน้ำเดิมเทอร์โบเปลี่ยนแล้วรีแมปแล้วบูทประมาณบาร์5อันนี้อุณหภูมิของอินเตอร์น้ำอันนี้ก่อนเข้าอินเตอร์นี่หลังจากออกอินเตอร์แล้วอันนี้ก็เป็นอุณหภูมิทั่วไปสำหรับตัวหม้อน้ำติดรถเดิมก่อนอย่างคันเร่ง99กับ69ก็คือหลังจากน้ำออกจากเครื่อง69คือหลังจากน้ำร้อนที่ออกจากเครื่องแล้วผ่านหม้อน้ำแล้วเนี่ยอยู่ที่69สำหรับตัวแผงระบายความร้อนอินเตอร์น้ำร้อนก่อนเข้าก่อนเหยียบคันเร่งเนี่ย43ขาออกผ่านแผงระบายความร้อนแล้ว42ครับก็ระหว่างเหยียบคลิกดาวน์จะเห็นว่าอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับเพิ่มเราจะดูที่อุณหภูมิสูงสุดนะครับผมที่คลิปเพิ่มขึ้นมาจังหวะที่เราหยุดคลิกดาวน์นะสำหรับอุณหภูมิของหม้อน้ำตอนนี้จะอยู่ที่100องศาหม้อน้ำครับหลังจากผ่านหม้อน้ำแล้วลดลงเหลือ85องศาส่วนตัวอินเตอร์คูลเลอร์55องศาก่อนเข้าแผงไปทำร้อนมันจะออกแผงเหลือ47โอเคอันนี้ก็จบการทดลองสำหรับตัวหม้อน้ำเดิมอินเตอร์เดิมไปแล้วเดี๋ยวต่อไปจะไปดูตัวของหม้อน้ำแต่งของเฟกกับแผงระบายความร้อนอินเตอร์น้ำของเฟกดูว่าเปลี่ยนไปแล้วค่าของความร้อนมันจะเปลี่ยนแปลงจริงไหมอุณหภูมิลดลงจริงหรือเปล่าไปพิสูจน์กันสำหรับรอบนี้ติดตั้งหม้อน้ำแต่งของเฟกและแผงอินเตอร์น้ำเรียบร้อยแล้วก่อนเหยียบคันเร่งอุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ที่96ก่อนเข้าหลังจากออกหม้อน้ำแล้วเหลือ51เปลี่ยนไปประมาณเกือบ40องศาเยอะมากนะอันนี้ส่วนตัวของแผงระบายความร้อนอินเตอร์น้ำก่อนเข้า38ออก38นะครับเดี๋ยวไปคลิกดาวกันจะเห็นว่าระหว่างที่เหยียบคันเร่งขึ้นไปความร้อนจะขึ้นอย่างช้ามากๆครับแทบจะไม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำมาดูกันว่าเมื่อความร้อนสูงสุดความเร็วปลายแล้วอยู่เท่าไหร่อุณหภูมิของหม้อน้ำคุณจะเห็นว่าอุณหภูมิหม้อน้ำขาออก106มันเป็นความร้อนที่เครื่องทำงานแต่ว่าผ่านตัวหม้อน้ำแล้วเหลือแค่48ซึ่งเย็นกว่าตอนที่รถจอดอยู่กับที่อีกอาจเป็นเพราะว่ามีความเร็วของลมมาช่วยจังหวะที่ความเร็วสูงด้วยแต่เห็นได้ว่าอุณหภูมิขาเข้าขาออกของหม้อน้ำต่างกันอยู่เกือบ50กว่าองศาครับเกือบ60องศานะเยอะมากนะส่วนตัวของแผงอินเตอร์น้ำเข้าที่53หลังจากออกแผงแล้วเหลือแค่41
คราวนี้มาดูบทสรุปกันว่ามันมีความแตกต่างไงบ้างคุณเห็นว่าหม้อน้ำเดิมผมครับก่อนที่จะวิ่งเนี่ยมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะ69กับ99ต่างกันอยู่ประมาณ30องศาแต่พอละเอียดคลิกดาวลงไปแค่ไม่กี่วินะประมาณ15วิอุณหภูมิขาออกจากหม้อน้ำเพิ่มมาเป็น85สำคัญมากนะอุณหภูมินี้เมื่อไหร่ที่อุณหภูมิ85ตัวต่ำเนี่ยขึ้นไปถึง90ถึง95องศาคุณเตรียมฮีทได้เลยเพราะว่าหม้อน้ำจะไม่สามารถดึงความร้อนออกมาได้อีกแล้วหลักการของเฟกเนี่ยก่อนที่เหยียบคันเร่งเนี่ยเห็นว่ามันเย็นขึ้นชัดเจนเลยจากหม้อน้ำเดิมเนี่ยก่อนเหยียบคันเร่งของ19ลดลงมาเหลือ51เลยตอนนี้ซึ่งมีน้ำเย็นรอให้คุณเข้าไปเลี้ยงในเครื่องยนต์เนี่ยต่ำมากๆตอนเหยียบคันเร่งไปแล้วความร้อนของน้ำเย็นที่เตรียมเลี้ยงเข้าไปในเครื่องแทบไม่ขึ้นเลย48กับ106นะต่างกันเยอะมากนะต่างกันเกือบ50กว่าองศาซึ่งไม่มีทางฮีทแน่นอนมีอีกส่วนนึงก็คือทำไมหลังจากวิ่งแล้วอุณหภูมิจาก51ลดลงเหลือ48ที่เป็นหม้อน้ำแต่งก็เพราะว่าอาจเป็นได้ว่าที่ความเร็วสูงลมมันปะทะแรงมากมันสามารถดันความร้อนออกมาได้ดีกว่าจังหวะที่รถอยู่กับที่ตัวของอินเตอร์น้ำตอนที่ใส่ของเดิมเนี่ยที่ความเร็วสูงสุดเนี่ยน้ำเย็นที่เข้าไปเลี้ยงเนี่ยมีอุณหภูมิอยู่ที่47องศาซึ่งใกล้เคียงกับ55มากแล้วครับทางกับกันตัวที่เป็นแผงแต่งเนี่ยสามารถลดอุณหภูมิเหลือแค่41องศาเท่านั้นลดลงมาเกือบอีก5องศาครับดังนั้นอันนี้คือบทพิสูจน์ว่าหม้อน้ำแต่งมันสามารถลดความร้อนให้รถคุณได้จริงไหมผมบอกเลยว่าลดได้จริงแต่อย่าเพิ่งบอกว่าหม้อน้ำมีเนียมที่คุณเปลี่ยนลงไปมันเหมือนกันหมดมันไม่ใช่หม้อน้ำมีเนียมที่คุณเห็นว่าหน้าตามันเหมือนกันแต่จริงๆแล้วประสิทธิภาพในการทำร้อนของมันมันไม่เหมือนกันเดี๋ยวไปพิสูจน์กันหลังจากลองมาแล้วคุณเห็นแล้วว่าแผงมีขนาดใหญ่ขึ้นหม้อน้ำที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมีจำนวนความถี่ของหลอดที่มันเยอะมันสามารถลดความร้อนของอุณหภูมิได้จริงๆจะไปดูเหตุผลกันว่ามันลดได้ยังไงไปดูกันจะอธิบายเรื่องของหลอดที่อยู่ในหม้อน้ำให้ฟังหรือว่าหลอดที่อยู่ในอินเตอร์คูลเลอร์น้ำให้ฟังว่ามันมีความสำคัญขนาดไหนเรื่องหลอดถี่หลอดไม่ถี่ก่อนอื่นต้องเอาหม้อน้ำไปผ่าก่อนมาสยามกูรูต้องเห็นของจริงนี่ไงไปเอาไปนี่หม้อน้ำที่คุณเห็นเป็นหลอดแบบนี้จริงๆแล้วผมเป็นหลอดแนวตั้งถูกป่ะน้ำเข้าไปในร่องแบบนี้ถูกไหมแล้วหลอดพวกนี้มีความสำคัญแบบไหนกันอันนี้คือตัวอย่างของหลอดถูกป่ะนี่นะผมจำลองตัวอย่างให้ดูแบบนี้ถูกไหมนี่คือหลอดน้ำเข้าข้างบนนี้ถูกกันเหมือนกันนั้นถูกไหมเปิดฝาป้าออกมาเป็นหลอดแบบนี้ใช่ป่ะคราวนี้หม้อน้ำแต่งส่วนมากคืออะไรแต่งมันต้องหนาขึ้นดิพี่ความหนาขึ้นอยู่อะไรอันนี้ความหนาถูกป่ะนี่ความหนาของหลอดสมมตินะอันนี้คือหนา20มิลหม้อน้ำแต่งบอกว่าหนาขึ้นเท่าไหร่40 2เท่าเลยตอนแรกหม้อน้ำตัวนี้ขนาดเท่ากันทุกอย่างมีหลอดอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต้องการหนา40ใช่ป่ะได้นี่ไงสารที่10ปึ้งดึงนี่ออกมาใส่นี่หนายังหนาขึ้นยังหนาแล้วนี่ไงดึงออกมาดึงนี่ออกมานี่เป็นไงหนาจริงมาก40แล้วเกิดอะไรขึ้นสังเกตว่ารูมันห่างขึ้นข้อ1ข้อ2คือไอ้หลอดที่ระบายความร้อนเมื่อกี้ตอนแรกนับได้เท่าไหร่10หลอดตอนนี้มีกี่หลอด10หลอดเท่าเดิมสรุปคือหม้อน้ำแต่งที่มันหนาขึ้นจากหลอด20เป็นหลอด40มันระบายความร้อนดีขึ้นกว่าเดิมป่ะบอกเลยว่าไม่เพราะอะไรหลอดแม่งเท่าเดิมเว้ยหลอดมีอยู่10หลอดเหมือนเดิมมันแค่เอาหลอดจากข้างๆมาใส่ข้างหลังแบบนี้ดังนั้นหม้อน้ำแต่งที่มันจะระบายความร้อนได้ดีขึ้นจำนวนหลอดมันจะต้องเท่ากับหม้อน้ำเดิมแต่มันหนาขึ้นอีกทีหนึ่งไม่เข้าใจหม้อน้ำมาสมมตินี่หนาป่ะหนาขนาดไหนหนาบึกเอาหม้อน้ำเดิมมาหม้อน้ำเดิมบางป่ะความหนาชนะแน่นอนมาดูความถี่เหมือนที่บอกเห็นป่ะเกิดอะไรขึ้นหนาคือหนาขึ้นจริงแต่ความถี่มันไม่ได้ถูกป่ะก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ตอนแรกมันเป็นถี่แบบนี้ถูกไหมเนี่ยถี่อย่างนี้ถูกป่ะแล้วพอมันโดนดึงออกแบบนี้มันก็กลายเป็นอะไรช่องก็ห่างขึ้นแต่มันหนาขึ้นสุดท้ายแล้วคือตัวระบายความร้อนก็คือหลอดเนี่ยเท่าเดิม10อันเหมือนเดิมมันแค่หลอดหนาขึ้นแต่ความถี่ของช่องมันหายไปดังนั้นการที่ดูว่าหม้อน้ำแต่งมันเป็นหม้อน้ำแต่งจริงๆเพื่อลดอุณหภูมิจริงๆเพื่อคุณภาพจำนวนหลอดมันจะต้องเหมือนเดิมถูกไหมหม้อน้ำซิตี้พันแต่งของจริงอันนี้คือหม้อน้ำมีเนียมหม้อน้ำมีเนียมจริงเหมือนกันเลยบนล่างมีฝามีเนียมแต่มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ไปทำร้อนได้มากขึ้นถ้าเกิดมันหนาขึ้นแต่หลอดความห่างมันหายไปแบบนี้ไม่มีประโยชน์10หลอดเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนการเรียงคนละรูปแบบจบนะคราวนี้มาถึงข้อดีข้อเสียของอินเตอร์น้ำคืออะไรข้อดีของอินเตอร์น้ำคือข้อ1ก็คือลดความยาวของท่อลงได้เกินครึ่งหนึ่งของอินเตอร์อากาศข้อ2ก็คือสามารถติดตั้งในส่วนที่ไม่ต้องมีอากาศระบายได้ข้อต่อไปก็คือสามารถทำความเย็นได้เร็วและดีกว่าอินเตอร์อากาศในขณะที่มีลมน้อยๆก็จะสามารถระบายความร้อนได้ออกอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวขนาดของอินเตอร์คูลเลอร์จะเห็นว่าอินเตอร์น้ำมีขนาดเล็กมากเทียบกับอินเตอร์แบบอากาศนี่คืออินเตอร์น้ำของ Honda พันถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากอินเตอร์น้ำแบบนี้เป็นอินเตอร์อากาศต้องมีความใหญ่ประมาณ4เท่าของอินเตอร์น้ำถึงจะเปลี่ยนจากอินเตอร์น้ำเป็นอินเตอร์อากาศได้ดังนั้นมันจะกินที่มากมายนะครับตรงนี้มาถึงข้อเสียอินเตอร์น้ำมีอะไรบ้างอุปกรณ์
ที่มันวุ่นวายบอกแล้วไงมีทั้งอินเตอร์น้ำมีทั้งแผงระบายความร้อนมีทั้งมอเตอร์มีทั้งกระปุกน้ำสุดท้ายก็คือเรื่องการรั่วซึมของน้ำมีโอกาสเกิดขึ้นได้เพราะมันเป็นน้ำทั้งระบบเลยดังนั้นมันจะไม่แปลกเลยว่าทำไมรถแข่งดีเซลหัวแถวแต่ละคันถึงใช้อินเตอร์น้ำกันเพราะว่า 1. ท่อมันจะสั้น 2. มันลดอุณหภูมิได้เร็วมากเพราะอินเตอร์น้ำรถแข่งเนี่ยสามารถใส่น้ำแข็งได้ทำให้น้ำเย็นได้เย็นจัดได้ดังนั้นไม่มีทางที่อินเตอร์แบบอากาศจะสู้อินเตอร์น้ำได้ถ้าเกิดอินเตอร์น้ำใส่น้ำแข็งลงไปผมบอกเลยเรื่องนี้ครับดังนั้นสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนของไม่ว่าจะเป็นหม้อน้ำหรืออินเตอร์น้ำจำนวนความถี่ของหลอดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอันดับ1นะครับเหมือนที่บอกไปว่า1คือจำนวนความถี่ของหลอดไม่ควรจะน้อยกว่าของเดิมติดรถยนต์นะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยที่หลอดน้อยของเดิมติดรถยนต์แล้วมันจะดีกว่าข้อที่2เมื่อมีหลอดเยอะขึ้นแล้วตัวแผงก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วยนี่คือ2ส่วนหลักๆที่คุณต้องดูนะครับผมส่วนเรื่องความหนาเป็นเรื่องรองเรื่องหลักๆคือเรื่องจำนวนของหลอดจะต้องมากกว่าสำหรับสาวก Honda พันคนที่ใช้ของแต่งแบบมีเนียมอยู่ลองกลับไปนับหลอดของตัวเองที่บ้านดูว่ามันมากกว่าหรือมันน้อยกว่าของเดิมติดรถยนต์แล้วถามตัวเองว่าคุณเคยทดสอบจริงๆหรือยังว่าคุณเปลี่ยนของแต่งลงไปแล้วมันลดอุณหภูมิได้จริงๆหรือเปล่าคราวหน้าอย่าลืมติดตามคลิป D-Max 1.9 แปลงจากอินเตอร์อากาศเป็นอินเตอร์น้ำท่อสั้นดูว่ามันจะลดการล้อรอบได้ไหมมันจะแรงขึ้นไหมมันเย็นขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันสำหรับคนที่ชอบคลิปแบบนี้ทดสอบทดลองพิสูจน์แบบนี้มีความรู้ฝากกดไลค์กดแชร์สยามกูรูสวัสดีครับ